เราจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตของคนที่แบบประสบความสำเร็จชีวิตเขาวันหนึ่งทำอะไรบ้างหนูรู้สึกอยากจะมาขอบคุณเขาถ้าไม่มี fast work จะไม่มีเล่าให้ฟังแต่ว่าคนรู้สึกว่าทุกรัฐก็คือมีการนี่แหละก็เลยส่งไปสักที่หนึ่ง ไปไอโดโฮปีแรกแล้วไอก็รับไม่ได้ไอ have to get the fuck out of there แต่ซีคิดรู้สึกว่างานที่ซีคิดทำมันเป็นเหตุผลที่เขาต้องออกไปฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะจ๊ะวันนี้นะคะเรามีรายการใหม่มานำเสนอวันนี้เราจะมาถ่ายรายการใหม่อีกแล้วหลังจากรายการใหม่มีใหม่ก่อนหน้านี้หรอไม่มีใหม่ก่อนหน้านี้แต่ว่าแบบยังไม่ finalize รูปแบบคอนเซ็ปต์ถามว่าตอนนี้ finalize ยังก็ยัง เพราะว่ารายการนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปตามติดชีวิตของคนที่แบบประสบความสำเร็จหรือว่าแบบมีอะไรที่แตกต่างจากเราแบบให้เราแบบได้ไปตามติดชีวิตดูว่าชีวิตเขาวันหนึ่งทำอะไรบ้างทำไมเขาถึงแบบประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้แล้วแบบในอดีตเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันนี้นะคะแขกคนแรกของเราซึ่งก็เป็นเกียรติกับรายการเรามากก็คือพี่CK Fast Work นั่นเองนะคะจริงๆอันเนี้ยคือฟังเป็นแบบ FC ติดตามพี่เขาอยู่แล้วมันติดตาม IG ติดตามแบบ TikTok อะไรเงี้ยเพราะว่าพี่เขาชอบสร้างคอนเทนต์แบบสร้างแรงบันดาลใจแล้วก็แบบให้ความรู้อะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าพี่เขามี mindset ที่น่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบสุ่มๆไปเลยแบบทักไปว่าพี่ CK คะหนูขออนุญาตตามติดชีวิตพี่1 วันได้ไหมคะตอนนี้คือทักแบบไปเลยใช่ทักไปเลยพิมพ์ภาษาไทยยาวมากเป็นพารากราฟเรียงความเลยพี่เขาพิมพ์ตอบกลับมาว่า sorry I can't read Thai พี่เขาบอกว่า but I use Google Translate แบบว่าเขาก็เข้าใจในว่าเราต้องการจะไปแบบตามติดชีวิตเขาใช่ไหมเขาก็แบบโอ้ได้เลยครับแบบว่า pressure มากยินดีมากอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเราก็เลยจะขึ้นไปออฟฟิศพี่เขากันแล้วก็เดี๋ยวจะตามทั้งวันเลยว่าวันนี้พี่เขาทำอะไรบ้างพร้อมหรือยังพร้อมแล้วพูดอะไรหน่อยไหม Let's go Yo ตอนนี้นะคะเราก็ถึงแล้วออฟฟิศ Fast Work พี่ CK แบบมายืนต้อนรับเลยทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับมาครับวันนี้อยากจะแบบขออนุญาตตามติดชีวิตพี่ CK วันหนึ่งได้ครับยินดีครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะปกติผมทำงานทุกวันอยู่แล้วปกติพวกงาน speaking event พวกนี้ครับมันก็จะมีประมาณวันอาทิตย์แล้วสตูดิโอของเราก็เปิดตลอดเวลาก็วันไหนที่ต้องถ่ายงานอะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถใช้สตูดิโอของเราได้ก็เลยวันอาทิตย์ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆคือหนูอยากมา Fast Work มาเพราะว่าจริงๆหนูรู้สึกอยากจะมาขอบคุณเขาถ้าไม่มี Fast Work จะไม่มีเล่าให้ฟังจริงๆตอนแรกแบบหนูแบบไม่มีคนตัดต่อตั้งแต่ตอนทำเลยเหมือนตอนนั้นทำแบบเด็กๆเลยเปิดช่องไม่เป็นทำอะไรไม่เป็นซึ่งแบบตัดต่อเป็นพาร์ทใหญ่มากของการทำอะไรเงี้ยค่ะหนูก็แบบ search Google แล้วก็มี Fast Work ขึ้นมาขอบคุณมากครับแล้วก็เลยแบบว่าใช้คนตัดจาก Fast Workขอบคุณมากก็ขอบคุณมากที่อุตส่าห์สร้างการให้กับฟรีแลนซ์หลายๆอาชีพที่อยู่ในมุมของเราขอบคุณมากได้เลยค่ะวันนี้พี่ CK ทำอะไรบ้างคะวันนี้เลยแล้วกันเนาะวันนี้เราจะเป็นคอนเทนต์เดย์มากกว่าครับก็วันนี้เรามีถ่ายคอนเทนต์คือมีสาวยาคูคนหนึ่งที่ชอบเข้ามาในออฟฟิศของเราถ่ายยาคูสาวยาคูก็จะเป็นแต่งตัวแบบสาวยาคูที่ถ่ายยาคูใช่ไหมครับซึ่งเรารู้สึกว่าเราก็ถามเขาแหละว่าเขาทำมากี่ปีเขาทำมาหลายสิบปีนะแล้วเขาก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่อายุป้าคะบ้าอายุเท่าไหร่55ซึ่งนางเขาอายุ55แล้วนางเขายังไม่มีโอกาสได้แบบหลายสิบปีไม่ได้มีโอกาสได้สวยเพราะว่าผู้หญิงทุกคนก็ต้องอยากสวยละทำงานทุกวันอย่างเงี้ยมันก็คงเหนื่อยก็เลยผมว่าอยากถือโอกาสเนี้ยให้ Fast Work เรามีช่างแต่งหน้าเรามีสไตลิสต์เรามีช่างกล้องซึ่งทำให้จัดเต็มเลยแล้วอยากให้เขาแบบสามารถสวยในสักรอบหนึ่งก็เลยถ่ายคอนเทนต์เก็บบรรยากาศเอาไว้สุดยอดใช่พี่ CK แนะนำตัวอีกนิดนึงเผื่อใครเพิ่งมาดูเป็นคลิปแรกได้ครับสวัสดีครับทุกคน CK นะครับ CK Fast Work นะครับก็เป็น CEO ของ Fast Work ครับที่เป็นแพลตฟอร์มที่ใหญ่ที่สุดในเซาท์อีสเอเชียครับว้าวขออนุญาตถามได้ไหมคะพี่ CK อายุเท่าไหร่นะคะตอน30เองเหรอโอ้30เองใช่หลายคนในประเทศไทยชอบบอกว่า30แล้ว30เอง30ยังหนุ่มอยู่30ยังเด็กอยู่ก็เลยถ้าเรา30แล้วคิดว่ามันสายเกินไปจริงๆมันชีวิตมันเพิ่งเริ่มต้นถ้าเราค้นหาตัวเองไม่เจอ30ปีที่แล้วเราอีกเจออีก10ปี20ปี30ปีข้างหน้า30เองอยากถามพี่ CK ว่าแบบพี่ CK มีจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตไหมคะว่าแบบอะไรที่ทำให้พี่ CK เป็นพี่ CK ในทุกวันนี้เหมือนกับตอนที่ซีอายุ13อะครับซีไปตรงนั้นแล้วซีรู้สึกว่าซีไปเมืองไอดาโฮอะมันเป็นเมืองแบบเมืองตรงกลางของอเมริกาเพราะตอนนั้นพ่อแม่ซีก็ไม่รู้จักอเมริกาแต่ว่าคนรู้สึกว่าทุกรัฐก็คืออเมริกาเนี่ยแหละก็เลยส่งไป
สักที่หนึ่ง ทุกรัฐก็คืออเมริกา ก็เลยส่งมันไปที่ไอดาโฮซึ่งไอดูสไปเดอร์แมนมาทั้งชีวิต ค่ะ อยู่ดีไอดาโฮมันไม่ได้มีตึกไม่ได้มีสไปเดอร์ใหม่ไหมเนี่ยมีแต่วัวซึ่งไอก็ตกใจก็เลยอายุ13นี่แหละมันจุดเริ่มต้นที่แบบไอสมัครโรงเรียนเองไอบินไปแมริแลนด์คนเดียวอายุ13ใส่สูทไอจำได้ใส่แท็กซิโดเพราะไอมีแค่อันเดียวไอใส่แท็กซิโดเด็กคนหนึงอายุ13นั่งเครื่องบินไปที่ไฮสคูลแล้วก็ไปสมัครไปอินเตอร์วิวสัมภาษณ์แล้วเขาก็ตกใจว่ายูมาคนยังไงวะมาคนเดียวซึ่งมันทำให้ซีเกเรนรู้ว่าพอไออยู่ในสถานการณ์ที่ไอต้องทำให้มันได้อะไม่ว่าอยู่จะอายุเท่าไหร่ไม่ว่าอยู่จะมีทรัพยากรขนาดไหนยูต้องทำให้มันได้นั่นเป็นจุดเปลี่ยนของ CK ครับเพราะว่ามันทำให้มันสอนให้ CK ว่าไอต้องดูแลตัวเองตั้งแต่อยู่ยังก่อนมากไอก็รู้สึกมันเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นโมเมนต์น่าสงสารนะครับแต่สำหรับ CK มันเป็นโมเมนต์ที่ช่วยชีวิต CK เลยละมันเป็นเพราะมันผลักดันให้ CK ต้องดูแลตัวเองได้ตลอด แล้วหลังจากนั้นพี่ซีเคก็คือเรียนมหาลัย ใช่ก็คือไอไปไอดาโฮปีแรก ค่ะ แล้วไอก็รับไม่ได้ไอ have to get the f out of there ไอก็ออกมาจากไอดาโฮ ต้องไปเป็นสไปเดอร์แมน สมัครหลายที่มากสมัครบอสตันนิวยอร์กแต่ว่าที่รับไอคือแมริแลนด์แล้วไอก็เลยบินมาที่แมริแลนด์ ครับ แล้วก็คือวอชิงตันดีซีนั่นแหละ ค่ะ ก็คือเมืองเลยไอก็เรียน middle school high school ที่นั่น แล้วก็สมัครมหาลัยเรียนมาที่ North Carolina เรียนมหาลัย4 ปีเรียนเพิ่มอีกปีหนึ่งเพื่อได้บัตรCPA เพื่อให้ได้บัญชีแล้วก็หลังจากนั้นก็บินไปที่นิวยอร์กทำงานที่นิวยอร์ก4 ปีที่ Deloitte Consulting ซีจำได้ตอนที่ซีไปมหาลัยครั้งแรกอะตอนนี้เป็นมหาลัยนะทุกคนนะจะมีพ่อแม่มาด้วย ช่วยขนของช่วยวางปูเตียง ช่วยซื้อกับข้าวแบบไอนี่คือมาเดี่ยวอะไอคือแบบขอติดรถไปด้วยได้ไหมอะไรเงี้ย คือไอคือเด็กคนนั้นอะแต่ว่าถ้าเราไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นอะไอก็คงไม่เรียนรู้หลายๆอย่างที่ไอจะไม่รู้อะมันก็เลยช่วยได้หลายอย่างครับใช่ไอก็เลยเรียนที่นั่นทำงานที่นั่นมาเกือบทั้งชีวิตครับ13 ถึง 25แล้วอะไรเป็นจุดเปลี่ยนที่อยู่ๆมาประเทศไทยแล้วทำ fast work ขึ้นมาคะ คือซีทำที่ Deloitte Consulting ก็คือทำเรื่องเกี่ยวกับ M&A Consulting ก็คือว่างาน M&A อ่ะมันคืองานที่บริษัท A ซื้อบริษัท B ดีลที่ซีทำนะครับคือ Blackstone ซึ่งคือลูกค้า CK ซื้อ Thomson Reuters 20 บิลเลียนนะครับซื้อ Thomson Reuters Financial Sector นะครับซึ่งงานเนี้ยตอนนี้บริษัท A ซื้อบริษัท B เสร็จแล้วอ่ะสิ่งที่เป็นมาตรฐานมากๆอ่ะที่เขาจะทำหลังจากนั้นอ่ะคือเขาจะไล่ออกพนักงานเพราะเขาอยากซื้อแค่แบรนด์ ครับ เขาไม่อยากได้คนแค่ลดค่าใช้จ่ายก็เลยสิ่งที่อีลอน มัสก์ทำกับ Twitter จริงๆมันเป็นเรื่องที่สแตนดาร์ดมากสำหรับวงการแต่ว่าเขาคืออีลอน มัสก์มันก็เลยเป็นข่าวมากโอ้ยอยู่ไล่ออกคน 80% ทำไมทำอย่างนี้แต่จริงๆทำกับทุกวงการอยู่แล้ว CK ก็คือช่วยผู้ซื้อ CK ก็ต้องมาบริษัทของ Thomson Reuters อะทุกวันประมาณปีครึ่ง ค่ะ เพื่อดูว่ามูลค่าของบริษัทอะมันเหมาะสมที่ลูกค้า CK ซื้อหรือเปล่าหลายคนที่อยู่ใน Thomson Reuters อะก็เป็นเพื่อน CK ทุกวันนี้ก็เราก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เพราะเราทำงานกันทุกวันนะครับเราอยู่ที่ออฟฟิศเขาทำงานกับเขากินข้าวกับเขาแต่วันสุดท้ายอะเกินครึ่งบริษัทอะถือของออกไปมันเป็นเหมือน reality check มากๆเลยนะครับงานที่ CK ทำตอนนั้นอะมันทำให้คนรวยอะรวยขึ้นมันเหมือนสร้างสตอรี่ให้คนรวยอะสามารถปั่นคนในตัวเองรวยขึ้นภาพข้างนอกมันดูดีครับหนังสือพิมพ์มันดูดีมากทุกคนชื่นชมคนที่ซีทำงานด้วยทุกวันเขาไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ซีเครู้สึกว่างานที่ซีเคทำมันเป็นเหตุผลที่เขาต้องออกไปมันเหมือนกับแบบเขาต้อนรับซีเคมาปีครึ่งอะบอกซีเคเครื่องกาแฟอยู่ไหนบอกซีเคไปกินข้าวกับซีเคขอข้อมูลหน่อยเขาก็ให้แต่สุดท้ายแล้วตอนดีลนี้เสร็จแล้วอะเขาต้องออกไปไอรู้สึกว่าไอไม่อยากเป็นเครื่องมือที่คนรวยเอาไว้ใช้ในการทำให้ตัวเองรวยขึ้นประสบการณ์นั้นทำให้ไอรู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลยแล้วไออยากจะทำอะไรที่ช่วย middle class มากกว่าช่วย SME มากกว่ามันก็เลยเป็นเหตุผลที่ตอนทำ fast work ครับไอบอกกับทุกคนได้หน้ากล้องหลังกล้องพูดได้ตลอดครับว่าไอไม่เคยทำธุรกิจนี้เพื่อธุรกิจรายใหญ่ไอทำธุรกิจนี้เพื่อธุรกิจรายเล็กแล้วไออยากจะผลักดันธุรกิจรายเล็กให้ได้ธุรกิจรายใหญ่ใช้ไม่ใช้ไอไม่สนสำคัญคือธุรกิจรายเล็กต้องเกิดให้ได้มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ไอทำ fast work เป็นเพราะว่าไออยากจะผลักดันธุรกิจรายเล็กเกิดให้ได้ครับแล้วปกติเวลาแบบทำงานแบบรูทีนวันหนึ่งพี่ซีเคทำอะไรบ้างคะแบบมีแพลนแบบมีต้องจด to do list หรืออะไรอย่างงี้ไหมหนูอยากรู้ว่าแบบมีครับแต่ว่าทุกวันของ CK จะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่อย่างเช่นแต่ว่ามันมี characteristic ที่คล้ายกันครับอย่างเช่นทุกประชุมถ้าเรามีประชุมอะอยากจะให้เรามีประชุมกันวันจันทร์กับอังคารพุธพฤหัสศุกร์อยากให้เป็นวันที่เราได้ทำงานจริงๆ CK มี policy ว่าองค์กรของ CK อะไม่อยากให้เรามีประชุมเยอะจริงๆประชุมไม่ควรเกินครึ่งชั่วโมง
ประชุม make sure ว่าให้มันสั้นที่สุดแล้วถ้ามีใครอยู่ในห้องประชุมที่ไม่พูดเลยไม่ต้องอยู่ในห้องประชุมคนนั้นไม่ต้องอยู่ก็ได้ใช่ไม่ต้องอยู่ก็ได้เพราะเรากำลังเสียเวลาเขาอยู่แต่ว่า CK จะพยายามจดว่า CK ต้องวันนี้ต้องสำเร็จอะไรต้องทำอะไรบ้างทุกเช้านะครับหรือว่าทุกคืนก่อนนอนจะเลยอีกวันว่าไอต้องทำอะไรบ้างเช็คลิสต์มีอะไรบ้างและไอจะไม่นอนอีกวันหนึ่งถ้าไอไม่เสร็จเช็คลิสต์นี้หนูก็จดเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่เสร็จก็ฉันไม่เป็นไรรีไซเคิลเป้าหมายในวันนี้ไปใช้ในวันพรุ่งนี้ก็เป็นไปได้ไม่บางทีคิดว่าเป้าอ่ะอยากก็อยากจะพยายามทำเป้าที่เป็น action item ครับแต่ทำเป้าที่แบบโอ้โหแบบใหญ่เกินไปที่แบบมันทำไม่เสร็จอยู่แล้ววันนี้ทำเป้าเป็น action item กับว่าเฮ้ยวันนี้อยากจะทำ7 สไลด์ใน presentation นี้ว่าวันนี้ต้องคุยกับจำนวนคน6 คนอะไรเงี้ยทำเป็น action item ที่สามารถจับต้องได้ต้องรู้สึกว่าแบบพี่ CK มี energy เยอะมากเลยอ่ะเป็นคนที่มี energy แบบนี้อยู่แล้วไหมคะหรือว่าแบบมันมีอะไรที่ทำให้แบบดูแบบมี energy เยอะมากๆเลยอ่ะผมว่ามันเป็น passion นะครับผมรู้สึกว่าการที่เรารักบางสิ่งบางอย่างอ่ะมันเป็นออร่ามากๆมันไม่ได้อยู่ที่แค่คำพูดแต่ว่ามันอยู่ที่วิธีของการครับวิธีที่เราพูดมันอยู่ที่ our gesture body language อยู่ที่ aura ครับมันจะเป็น aura เลยถ้าเราแบบรักอะไรสักอย่างซึ่งCK ชอบพูดนะครับว่าพูดหลายคลิปมากๆนะครับไอ้รักประเทศไทยมากได้รู้สึกว่าประเทศไทยมันเป็นสิ่งที่ผลักดันให้ไอทำในสิ่งตัวเองทำเพราะว่าfast work มันจะไม่เป็นบริษัทที่ร่ำรวยที่สุดแต่ว่าสิ่งที่ CK อยากเป็นCK อยากจะเป็นบริษัทที่สร้าง impact ให้กับประเทศชาติมากที่สุดเพราะว่าสมมติถ้ารายได้ของ fast work ต่อปีต่อเดือนอย่างเงี้ยคือ 1,000 ล้านสมมติครับ 1,000 ล้านเนี่ย fast work ได้ส่วนน้อยแต่ส่วนใหญ่มันคืออาชีพที่เราสร้างให้กับคนไทยที่มันไม่เคยมีมาก่อนมันคือเงินที่เราสร้างให้หลายชีวิตในประเทศไทยมันคือเงิน cash flow ที่หมุนเข้าไปจังหวัดอื่นที่ก่อนหน้านี้ไม่มีมาก่อนก็เลยอันนี้คือเป้าของเราครับโอเควันนี้จะมาตามติดพี่ CK เนาะก็เลยอยากถามเป็นแพลนวันนี้เลยดีกว่าว่าวันนี้พี่ CK ทำอะไรบ้างตื่นกี่โมงวันนี้ผมเป็นคนไม่ตื่นเช้ามากนะผมตื่น8:30ถือว่าเช้าอะไม่เช้าถ้าหมอแน่นอนวันนี้หนูก็ตื่นประมาณนั้นเหมือนกันก็8:30ผมจะพยายามตื่นมาแล้วพยายามจดทุกอย่างผมพยายามคิดทุกอย่างที่ผมต้องทำหลังจากนั้นโพสต์คอนเทนต์คือสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือโพสต์คอนเทนต์ทุกคนที่ผมโพสต์ผมจะไม่มีแพลนไม่เหมือนกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนอื่นนะว่ามันจะมีแบบคอนเทนต์นี้โพสต์วันนี้คอนเทนต์คนนั้นไม่มีเพราะผมจะมีสต็อกไว้เยอะมากมันคือแล้วแต่ว่าวันนี้ผมรู้สึกว่าอยากโพสต์อันไหนใช่อยากคือเพราะผมจินตนาการออเดียนของผมคือคนหนึ่งและผมแค่ make sure ว่ามันมีเพื่อนคนหนึ่งครับตัวเป็นน้องชายก็ได้เป็นน้องสาวก็ได้ใครก็ได้ก็สักคนหนึ่งที่อยากที่จะช่วยเขามันคืออยู่ที่ความรู้สึกวันนั้นว่าอยากจะพูดกับคนนี้อะไรซึ่งก็เลยแต่ละคอนเทนต์ที่ไอโพสต์มันคือโมเมนต์นั้นไอตัดสินใจออนอันเรนจ์ใช่มันจะไม่มีแผนตรงนั้นก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึงครับการดูคอนเทนต์เพราะว่าไอยอมเสียเงินกับเสียเวลาของไอแต่ไอจะไม่ยอมเสียเวลาของเราไอจะไม่วันโพสอะไรที่ไอรู้สึกว่าคอนเทนต์ก็โพสไม่ไอจะไม่ถ้ามันไม่ดีพอไอจะไม่โพสใช่ก็พอดแคสต์กับคุณฟังตอนช่วงเช้าช่วงเวลานี้แหละแล้วหลังจากนั้นมีถ่ายคอนเทนต์กับสาวยาคูซึ่งเราพยายามโชว์เคสศักยภาพของฟรีแลนซ์ด้วยโชว์ผลงานของเขานะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือว่าพยายามทำให้สาวยาคูคนหนึ่งดูสวยสามารถถ่ายรูปที่เก๋ๆหนึ่งคือให้เขาได้มีโอกาสสวยบ้างแล้วก็2คือโชว์ศักยภาพของฟรีแลนซ์แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้จะมีงานที่แสบพารากอนครับซึ่งคือ Whitefield ซึ่งส่วนใหญ่คนที่จอยน่าจะมีนักศึกษา first jobber อะไรอย่างเงี้ยครับเผื่อมีโอกาสไปดูแอบไปดูติดตามแต่ใส่รายชื่อไปแล้วครับเรียบร้อยครับเหรอเข้าได้ได้เลยค่ะแฮงเอาท์เพื่อนหรือว่าปาร์ตี้เนี่ยค่ะไม่มีการพักผ่อนของพี่ CK การทำอะไรคะชีวิตมันไม่คือตัวเลือกจริงๆนะเพราะเวลาของเรามีจำกัดมากพอเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากเราจะคิดเยอะกับเวลามากอย่างเช่นถ้าเพื่อนชวนไปเมาท์มอยอาจจะไม่ได้อยากทำถึงมีเวลาก็ไม่ได้อยากทำเพราะว่าไม่ได้อยากจะเสียเวลาตรงนั้นเพราะว่าผมอาจจะสามารถเอาเวลาเนี้ยไปทำอย่างอื่นไม่ได้ก็เลยน้อยครับน้อยที่จะแฮงเอาท์กับเพื่อนปาร์ตี้น้อยครับผมค่อนข้างน้อยผมชอบที่สามารถมีคำตอบให้กับตัวเองว่าผมทำดีที่สุดทุกวันเพื่อทำให้ประเทศไทยดีขึ้นมาอีกใช่เพราะผมเชื่อว่าทุกวันมันคือก้าวสำคัญสำหรับเป้าหมายครับได้สุดยอดมากงั้นเราไปถ่ายพอดแคสต์กันดีกว่าจะได้ใช้เวลาให้คุ้มค่าพี่ CK บอกที่มาวันเนี้ยเริ่มเสียเวลาแล้วพี่ CK บอกว่าไม่น่าเลย
ใช่ไม่ใช่ แล้วเดี๋ยวไปถ่ายพอดแคสต์ไม่ได้ลงอีกเป็นอีก 70%ที่ไม่ได้ลง เพราะพูดไม่ดี ไม่ใช่ เราจะทำให้พอดแคสต์วันนี้ ได้รับการออกอากาศ เห็นหนังสือพี่ซีเคเยอะมาก อันนี้คือเป็นโต๊ะทำงานพี่ซีเคใช่ไหมคะ ใช่ครับ เรามาถ่ายกันดีกว่า พอดแคสต์กัน แล้วก็ ทำไมถึงเริ่มทำ YouTube Channel ครับ ก็คือจริงๆ ตอนนั้นประมาณ เรียนแพทย์ว่างเกินไป ใช่ว่างตอนนั้นว่าง ไม่ใช่ ตอนนั้นเป็นช่วงปิดเทอมค่ะ ครับ พี่ซีเคจริงหนูก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเสพ YouTube อืม แต่ก่อนหน้านี้จริงๆก็มีคนชวนนะคือจริงๆหนูไม่ได้เริ่มเร็วค่ะคนก็เคยชวนหนูว่ามาทำ YouTube สิอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นอะตอนแรกอะไม่สนใจเพราะรู้สึกว่าจะให้ถ่ายอะไรวันๆมีแค่เรียนหนังสือ แล้วก็เรียนเสร็จก็ไปนั่งร้านกาแฟแล้วก็กลับบ้านจริงๆมีเพื่อนในคณะค่ะเขาเริ่มทำแล้วก็คนดูเยอะมากแบบเป็นแบบชีวิตนิสิตแพทย์อะไรเงี้ยหนูก็แบบชีวิตนิสิตแพทย์ที่เราคิดว่ามันน่าเบื่อจริงๆมันมีคนที่ให้ความสนใจมีคนอยากรู้เยอะนี่นาอะไรเงี้ยชื่ออะไรหนูก็เลยเห็นเพื่อนทำหนูก็เลยทำตาม โอเค หนูเคยคิดว่าหนูอะอยากทำแพลตฟอร์มที่เหมือนให้เด็กๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบสามารถมาตามคนในแต่ละอาชีพแบบได้ไปรู้อินไซต์จริงๆว่าแบบแล้วก็ได้พูดคุยกับเขาว่าอาชีพนั้นมันคืออะไรจะไปพารากอนยังไงครับ เดี๋ยวจะไปงานต่อก็คือพี่ซีเคมีงานต่อแต่ว่าคิดว่ารถน่าจะติดก็เลยเดี๋ยวไปพารากอนโดยวิธีการ BTS นะจ๊ะไปย้อนวัยกันเอาจริงก็ไม่ย้อนวัยหรอกดูทุกคลิปขึ้น BTS ทุกคลิป ตอนนี้นะคะเวลาบ่าย2:08 นาทีนะคะพี่ซีเคกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เรากำลังยืนรออยู่ที่สยามพารากอนตอนนี้เราถึงสยามพารากอนแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะขึ้นไปงานที่ชั้น 4 กัน ไปดูว่าเบื้องหลังเป็นยังไงเหมือนเป็นผู้จัดการปะปกติจะเป็นคนที่มาแต่ว่าวันนี้แบบตามติดผู้จัดการมาเฝ้าหน้าห้องน้ำ พี่ซีเคไม่มีผู้จัดการนี่ใช่ไหม พี่ซีเคไม่มีหรือว่าพี่ซีเคไม่มีผู้จัดการด้วย หรือว่าอย่าเลยพี่ซีเคคงแบบวันนี้ก็พอแล้วค่ะหลังจากนี้เราไม่ต้องรู้จักกันแล้ว อย่ามาทำให้กูชีวิตกูยุ่งกว่าเดิม บอกว่ากูจัดการเองดีกว่า ไม่ได้พาแล้วก็นานเปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมากนี่นะคะก็คือเป็นงานที่เดี๋ยวพี่ซีเคมา อันนี้ส่งปอนไปเป็นเมเนเจอร์เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงพารากอนเปลี่ยนไปมีโซนถ่ายติ๊กต็อกด้วย ชวนพี่ซีเคเต้นเลย Creator House พี่ซีเคเคยเต้นไหมคะ เคยเต้นรอบเดียวโคตรไวรัลเลยเคยเต้นรอบเดียวไวรัลเลย วันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาแบบได้ความรู้ด้วยเลยเพราะว่าเรามางาน Y Fail นะคะ ที่เป็นงานเกี่ยวกับความล้มเหลวที่ใหญ่ที่สุดแห่งประเทศไทยการแบบว่านำ ก็คือเรา นำเรื่อง ก็คือเรานั่นเอง นำเรื่องราวชีวิตของเราที่แบบว่าเราล้มเหลว ถ้าเราล้มเหลวแล้วเราจะทำยังไงให้ตัวเองที่แบบว่ามาฮึดสู้ได้อีกครั้งหนึ่งเลย Y Fail เราเป็นแขกรับเชิญนะ อยู่ๆก็ได้มาในงานเลยเขาไม่รู้เนี่ยปกติเวลามางานอย่างงี้พี่ซีเคมีวิธีเตรียมตัวยังไงบ้างไหมคะ ไม่เออ ก็คือ มันทุกอย่างมันเป็นข้อเสียของไอเนาะคือว่าไอจะไม่ค่อยชอบมีสคริปต์ตอนที่ไออยู่บนสเตจหรือว่าตอนไอคุยกับคนไอจะพูดจากใจมากๆไม่เหมือนกับว่าตอนที่เราคุยกับเพื่อนคนหนึ่งเราคงไม่มีสคริปต์อ่ะก็เลยสำหรับไอมันคือจังหวะนั้นไอรู้สึกว่าไออยากที่จะคุยเลยกับคนดูมากกว่า so ไอไม่ค่อยเตรียมตัวก็เลยประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงสุดท้ายไอจะพยายามคิดว่าเฮ้ยไอจะพูดอะไรวะเพราะสิ่งที่ไอพูดอ่ะไอไม่อยากพูดอะไรที่เหมือนไอเตรียมมาแล้วอ่ะไออยากพูดอะไรที่จังหวะนั้นไออยากพูดจริงๆ so มันแล้วแต่จังหวะจริงครับ วันนี้ก็จบแล้ว1 วันของพี่ซีเคมีแพลนทำอะไรต่อไหมคะ ไม่ได้มีแผนทำอะไรต่อก็น่าจะต้องตอบคำถามหลายๆคนที่อยากจะถ่ายรูปเราทำเนี่ยครับแต่อยากจะถ่ายรูปเขาจะมีแต่เดี๋ยวมันจะมีกลุ่มคนที่แบบมีคำถามเยอะมากจะต่อแถวแล้วแบบถ่ายรูปด้วยตอบคำถามด้วยก็พยายามจะ make sure ว่าคนที่เข้าถึงง่ายไม่แบบทำบุญมันเข้าถึงยากครับก็เลย ได้โอเค ก็ยังไงขอบคุณพี่ซีเคมากๆเลยนะ ขอบคุณมาก วันนี้แบบได้อะไรเยอะมากๆ ขอบคุณมากครับ แต่ขอดูบรรยากาศ เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วนะถืออะไรมาด้วย ของฝากจากพี่ซีเค
เดี๋ยวเอาไปคืนที่พารากอน เอาไปคืนที่พารากอน